นี่คือเรื่องราวเกี่ยวกับเราและผู้ชายที่เราเจอทางออนไลน์ Hello everyone, welcome to our EP.3 ขอต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ Master Student นะคะวันนี้เป็น EP ที่ 3 ของเราแล้ว เป็นความรักนะคะของครูอิ๋มที่เริ่มเจอกับผู้ชายชาวต่างชาติออนไลน์ใครก็ตามที่พลาด EP 1 สามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยนะคะครูอิ๋มแปะลิงก์ไว้สำหรับ EP นี้มีประโยคภาษาอังกฤษและวลีภาษาอังกฤษดีๆที่ทุกคนสามารถนำไปใช้ได้ I cannot wait to see what happens next. Let's continue the story. Hi again. How are you today? I slept well, but I'm drinking some coffee to wake up. I have to go to work soon. Oh, I forgot to tell you what I do. So, after I got back to South Africa, I got into web development. My focus is online education, but before that, I was a teacher. Well, I decided to work for myself, so I'm self-employed. I wonder what Im does. I really want to get to know Mark better. แล้วก็จะถามอะไรมาร์คดีเราจะถามว่าเขาทำอาชีพอะไร วันนี้เรามาดูกันนะคะว่าคำถามว่าเขาทำอาชีพอะไร หรือเขาทำอะไรอยู่ในช่วงเวลานี้เราสามารถถามได้ว่า What do you do? What's your job? What do you do for a living? หรือจะถามให้มัน formal มากกว่านี้หรือเป็นทางการมากกว่านี้สามารถถามได้ว่า What is your occupation? Occupation ถ้าเราไม่อยากจะถามเขาตรงๆนะคะว่าเขาทำอาชีพอะไรเราสามารถถามเขาได้ว่า Do you enjoy your work? Do you enjoy what you do? Okay, time to go to work.ครูอิ๋มว่าเราลองส่งข้อความไปหามาร์คถามเกี่ยวกับอาชีพเขาดูดีกว่า Hi Mark how's your day going เรามีอีกหลายคำเลยนะคะที่สามารถถามคนนั้นได้ว่า how are you ไม่ว่าจะเป็น how are you doing how is it going Wow, I'm surprised that she texted me first today. It's going all right. I'm at work now, but I can chat. What are you up to? I just finished teaching เรามาถามเขากันเลยดีกว่าว่าเขาทำอาชีพอะไรแต่การเริ่มต้นประโยคให้มันดูสุภาพมากขึ้นนะคะเราสามารถขึ้นต้นได้ว่า Do you mind if I ask you what do you do for a living? I don't mind the question. I was a teacher, but now I'm into web development.
I'm busy creating an online education website. It's called Master Student. น่าสนใจนะคะ ถ้ารู้สึกว่ามันน่าสนใจเราสามารถพูดได้ว่า That sounds like an interesting job. Interesting ถึงแม้ว่าจะดูแล้วเหมือนเป็น4พยางค์นะคะ Interesting แต่จริงๆแล้วเราจะเน้นคำว่า in นะคะและพูดแค่3พยางค์เท่านั้นค่ะ Interesting Interesting เป็นสิ่งที่คนไทยส่วนใหญ่ออกเสียงผิดนะคะก็ลองไปฝึกดูนะ I should tell her that I work for myself. I hope it doesn't matter. Well, I'm self-employed. คำนี้น่าสนใจมากเลยค่ะ self-employed คำว่า self-employed นะคะอย่าไปสับสนกับคำว่า unemployed un แปลว่าไม่นะคะก็คือเป็นคนที่ว่างงานนั่นเองการที่เราจะบอกว่าเราไม่มีงานทำหรือว่าตอนนี้เราว่างงานอยู่สามารถพูดได้ว่า I am unemployed self-employed นะคะคือคนที่เขาทำงานให้กับตัวเองหรือจริงๆแล้วก็คือเขาอาจจะมีธุรกิจส่วนตัวเล็กๆนะคะที่เขาทำอยู่ What subject do you teach? I teach English to kids, students in the school, and working people. Oh, but I remember that you said you were in Germany for business. เขาจำได้ด้วยนะคะว่าครูอิ๋มเคยไปเยอรมนีครั้งที่แล้วเรายังไม่ได้บอกเลยว่าครูอิ๋มทำอาชีพอะไรนะคะก่อนที่จะมาเป็นคุณครูอีกครั้งหนึ่งครูอิ๋มได้เป็น flight attendant นะคะหรือว่าเป็น cabin crew หรือ air hostess อย่างที่ทุกคนรู้จักกันนั่นเองผ่านมาแล้วนะคะเราจะใช้ past tense ดังนั้นครูอิ๋มจะบอกว่าครูอิ๋มเคยเป็น flight attendant ดังนั้นครูอิ๋มจะพูดคำว่า I was a flight attendant I flew to many countries ครูอิ๋มใช้ verb 2 ทั้ง2ประโยคเลยนะคะดังนั้นที่ครูอิ๋มเคยไป South Africa บ่อยๆก็เพราะว่าครูอิ๋มทำอาชีพเป็น flight attendant ดังนั้นครูอิ๋มจะบอกเขาเพิ่มเติมนะคะว่า That is why I've visited South Africa many times. I used to live in Qatar, but now I live in Thailand. การที่เราเคยทำอะไรในสมัยก่อนหรือในอดีตแต่ปัจจุบันนี้เราไม่ได้ทำแล้วเราจะใช้คำว่า used to นะคะและตามด้วย verb ช่องที่1ดังนั้น I used to live ก็จะแปลว่าฉันเคยอาศัยอยู่นะคะที่ประเทศกาตาร์นั่นเองแต่ปัจจุบันเราไม่ได้อยู่ที่กาตาร์แล้วเราจะบอกว่าปัจจุบันเราอยู่ที่ไหนเราจะใช้ verb ช่องที่1หรือ present simple นั่นเอง Which job do you prefer? Do you like being a flight attendant or an English teacher? ตอบยากนะคะว่าชอบเป็น flight attendant หรือชอบเป็น English teacher มากกว่าครูอิ๋มนะคะรักการสอนเป็นชีวิตจิตใจก็สอนมาตั้งแต่สมัยตอนที่อยู่มหาลัยแล้วแต่ต่อไปเป็น air hostess ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆเลย I enjoyed being a flight attendant but I prefer being a teacher I prefer นะคะแปลว่าชอบมากกว่าเราอาจจะชอบทั้งสองอย่างเลยแต่ถ้าจะให้เลือกจริงๆเราชอบที่จะเป็นครูมากกว่าดังนั้นเราจะใช้คำว่า prefer แล้วก็ตามด้วยสิ่งที่เราชอบมากกว่านั่นเองครูต้องไปแล้วจริงๆค่ะเพราะว่ามีคลาสต่อไป Mark I really have to go now I have to prepare my next class chat later Okay. Enjoy your class. เป็นยังไงบ้างคะกับ EP ที่ 3 วันนี้หวังว่าทุกคนจะได้รู้แล้วนะว่าครูอิ๋มกับมาร์คนะคะทำอาชีพอะไรถ้าใครอยากรู้ว่าชาวต่างชาติหรือเพื่อนของเรานะคะทำอาชีพอะไรเราจะถามเขาได้อย่างไรบ้างก็ลองไปใช้ดูนะคะก็สำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะก็เจอกันใน next episode bye Hey, don't forget to check out our next episode. Tomorrow, I'll be interviewing my friend.We will be discussing what are good questions to ask and what are bad questions to ask when you get a new match. Remember to click on the subscribe button below and don't forget the link in the description for the free class notes. See you later.